สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับกวาง KDS อีกครั้งนะคะวันนี้ก็จะมาแนะนำละครเรื่องปางเสน่หาร้อยตำรวจเอกเตชิตได้วางแผนล่อซื้อยาเสพติดจากในเจียงพ่อค้ายาคนสำคัญในกลางดึกคืนหนึ่งในเจียงไหวตัวทันยิงต่อสู้ขณะนั้นเองพ่อหรือเพชรเข้ามาช่วยเจียงและเกือบพาหนีได้สำเร็จแต่พอดีลูกน้องเตชิตนำกำลังเข้ามาช่วยทันพอจึงหนีไปส่วนเจียงถูกจับเตชิตเห็นพอไม่ชัดแต่รู้สึกคับคล้ายคับคากับส่วนสูงและท่าทางที่ค่อนข้างคุ้นตาเตชิตรายงานเรื่องการจับกุมครั้งนี้ให้ผู้กำกับเสนาฟังแต่แล้วก็รู้สึกมึนงงเหมือนถูกทุบหัวเพราะผู้กำกับสั่งให้ปล่อยตัวในเจียงแถมยังให้เตชิตถอนตัวจากคดีนี้โดยเด็ดขาดเตชิตพยายามโต้แย้งซึ่งผู้กำกับไม่ฟังเตชิตผิดหวังมากที่ต้องปล่อยตัวพ่อค้ายาเสพติดคนสำคัญไปเขาขับรถเตลิดไปด้วยอารมณ์จุดหมายปลายทางที่นึกออกคือไร่สุขสีตังซึ่งเป็นรีสอร์ทของสีตรังเพื่อนสนิทของเขาทั้งสองเคยฝันอยากเป็นตำรวจตั้งแต่วัยรุ่นเตชิตสอบเข้าโรงเรียนในร้อยตำรวจได้ส่วนสีตรังมุ่งมั่นเรียนกฎหมายจนจบปริญญาตรีแล้วสอบเข้าเป็นตำรวจแต่สีตรังต้องทิ้งความฝันไปเพราะต้องมารับมรดกดูแลรีสอร์ทและไร่ข้าวโพดแทนพ่อและแม่ซึ่งประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตโดยไม่คาดฝันหลังจากมาถึงรีสอร์ทและทักทายกันแล้วสีตรังให้ป้าจุรีแม่บ้านของรีสอร์ทพาเตชิตไปพักอยู่บ้านหลังสุดท้ายที่อยู่บนเนินเมื่อเห็นทิวทัศน์สวยงามสุดสายตาเตชิตถูกใจบ้านหลังนี้มากเขาอดรู้สึกแปลกใจไม่ได้เพราะป้าจุรีมีอาการลุกลี้ลุกลนและขอตัวกลับทันทีที่มาถึงแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากเมื่อเข้ามาในบ้านโดยสัญชาตญาณตำรวจทำให้เตชิตรู้สึกตัวว่าไม่ได้อยู่คนเดียวจึงสำรวจจนทั่วเมื่อไม่พบอะไรจึงเข้าไปอาบน้ำและขณะที่กำลังอาบน้ำอยู่นั้นเขาได้ยินเสียงหวานฮัมเพลงครั้งแรกเตชิตคิดว่าตัวเองหูฝาดจึงปิดน้ำคราวนี้ชัดเลยเตชิตจึงนุ่งผ้าขาวม้าออกมาและเมื่อเข้าไปในห้องนอนจึงดูที่มาของเสียงเตชิตเห็นหญิงสาวคนหนึ่งกำลังก้มๆเงยๆอยู่ที่กระเป๋าเสื้อผ้าของเขาพลางฮัมเพลงเตชิตจึงตวาดไปด้วยนึกว่าเธอคือขโมยหญิงสาวสะดุ้งเฮือกหันกลับมาพอเห็นเตชิตนุ่งผ้าขาวม้าก็ปิดตาร้องลั่นทั้งสองปะทะคารมกันด้วยต่างฝ่ายต่างคิดว่าอีกฝ่ายเป็นขโมยต่างคนต่างอ้างว่ามาอยู่รีสอร์ทแห่งนี้ก่อนจนในที่สุดเตชิตลงเข้ามาคว้าข้อมือเสียงหวานให้ไปถามสีตังด้วยกันว่าใครมาอยู่ก่อนกันแน่แต่แล้วเตชิตซึ่งไม่เคยเชื่อเรื่องผีสางนางไม้เลยกับคนลุกสู้ตกใจแทบขาดสติเมื่อมือคว้าความว่างเปล่าเขาถึงกับร้องลั่นว่าผีหลอกหญิงสาวคนนั้นก็กรีดร้องด้วยความตกใจเพราะเธอก็กลัวผีเหมือนกันเตชิตวิ่งหนีเธอก็วิ่งตามด้วยจนเตชิตต้องแผ่เมตตาให้เธอไปผุดไปเกิดเสียงหวานไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นผีจนเตชิตต้องหนีไปนอนบ้านลุงสมคนงานในไร่รุ่งเช้าเตชิตรวบรวมความกล้ากลับเข้ามาในบ้านคราวนี้เขาพยายามรวบรวมสมาธิให้แน่วแน่เขาพบกับเสียงหวานอีกครั้งทั้งคู่เถียงกันจนในที่สุดเสียงหวานก็พบว่าตัวเองเป็นผีจริงๆเธอร้องไห้เสียใจจนเตชิตใจอ่อนถึงแม้จะยังกลัวอยู่เขาถามว่าเธอเป็นใครไม่อยู่ที่นี่ได้อย่างไรแต่เสียงหวานจำอะไรไม่ได้เลยส่วนสีตรังเช้าวันนี้ต้องออกไปซื้อของเข้าบ้านเธอไปที่ห้างสรรพสินค้าและได้พบกับพอลซึ่งเธอจำได้ว่าคือพี่เพชรซึ่งเป็นรุ่นพี่และเป็นรักแรกของเธอแต่มีเหตุที่ต้องจากกันไปสีตังเข้าไปทักแต่กลับพบกับความเย็นชาพอบอกว่าเขาไม่รู้จักเธอคงจำคนผิดทำให้สีตรังงงมากและแล้วก็หายงงเมื่อมีสาวสวยคนหนึ่งเดินเข้ามาหาพอลและชวนเขากลับสีตังเข้าใจว่าพอลแก้ไม่รู้จักเธอเพราะผู้หญิงคนนั้นจึงเกิดการพูดจากกวนกันสีตังขับรถออกไปและชนกับรถของพอลแต่เธอก็ยอมจ่ายค่าซ่อมให้และพาไปซ่อมในร้านที่ดีที่สุดทำให้ทั้งสองต้องพบกันและขัดแย้งกันต่อไปอีกเมื่อสีตังหัวเสียกลับมาบ้านเธอจึงเล่าให้เตชิตฟังอย่างเจ็บใจและเตชิตก็เล่าเรื่องวิญญาณหญิงสาวลึกลับให้สีตรังฟังสีตังไม่เชื่อแต่ป้าจูรียอมรับว่าตัวเองก็เคยเห็นวิญญาณหญิงสาวคนนี้เช่นกันท
ทั้ง3คนตกลงกันว่าจะไม่ให้เรื่องผีครั้งนี้แพร่งพลายออกไปและปรึกษากันว่าจะพยายามสืบหาตัวตนของผู้หญิงคนนี้ให้ได้พร้อมทั้งหาสาเหตุที่วิญญาณของเธอต้องมาติดอยู่ที่รีสอร์ทหลังนี้ปาจูรีบอกว่าหญิงสาวคนนี้จะอยู่แต่ที่บ้านบนเนินมีปีไหนชอบยืนอยู่ที่หน้าต่างหน้าบ้านเหมือนรอใครสักคนปาจูรีผ่านบ้านหลังนั้นเมื่อไหร่ก็จะเห็นเธอยืนอยู่ที่นั่นทุกวันระหว่างที่คุยกันนั้นอ้อยใจลูกสาวบุญธรรมของป้าจูรีแอบฟังอย่างสนใจเป็นพิเศษป้าจูรีรับอ้อยใจมาเลี้ยงตั้งแต่เด็กรักและเลี้ยงอย่างดีราวกับเป็นลูกสาวของตัวเองอ้อยใจเป็นสาวเร็วกว่าอายุมีแฟนตั้งแต่ปีแรกที่เป็นนางสาวมาทำงานที่ไร่นี้ก็คงหนุ่มในไร่ไม่ซ้ำหน้าป้าจูรีอ่อนใจกับพฤติกรรมของลูกสาวเต็มทีแต่ก็ห้ามไม่ได้มีเพียงไม่กี่เดือนนี้ที่อ้อยใจคบกับศักดิ์สิทธิ์ลูกชายของพงเทพผู้จัดการไร่โดยที่ยังไม่เปลี่ยนใจคืนนั้นอ้อยใจถามป้าจูรีเรื่องผีสาวจนรู้เรื่องจนได้เธอรีบบอกแฟนหนุ่มทันทีที่พบกันศักดิ์สิทธิ์สั่งห้ามเธอทำเรื่องยุ่งเด็ดขาดแต่อ้อยใจไม่เชื่อเขาเธอจึงไปหาเตชิตเพื่อนของสีตรังเพื่อถามเรื่องนี้ให้ได้เธอจะไม่ปล่อยผีสาวตนนี้ตามหลอกหลอนและรังควานเธอได้อย่างแน่นอนสีตังหวัดกลัวเสียงหวานแต่ก็ยอมช่วยเตชิตสืบหาประวัติข้อมูลของเสียงหวานโดยไม่รู้เลยว่าเสียงหวานตามเตชิตไปทุกแห่งและเสียงหวานเองก็แปลกใจเพราะก่อนหน้านี้เธอไม่เคยออกไปไหนได้ติดอยู่ที่บ้านหลังนี้เราก็ถูกพันธนาการไว้แต่เมื่อพบเตชิตนอกจากที่เขาจะเป็นคนพิเศษที่สามารถมองเห็นเธอและพูดคุยกันได้แล้วเพียงเธอคิดว่าจะไปกับเขาเธอก็สามารถออกจากบ้านหลังนั้นและตามเขาไปได้ทุกแห่งเสียงหวานดีใจที่เธอไม่ต้องเหงาอีกต่อไปสีตั้งกับเตชิตไปที่สถานีตำรวจที่รับผิดชอบพื้นที่นั้นเพื่อดูแฟ้มคดีคนหายในช่วงเวลา2 ปีที่มีบุคลิกลักษณะใกล้เคียงกับเสียงหวานคนที่น่าสนใจคือเกษราหลานสาวคนสวยของเยพาคนงานในไร่ที่หายตัวไปอย่างลึกลับชาวบ้านนินทาว่าเธอคงจะหนีตามผู้ชายไปแต่เยพาไม่เชื่อเพราะรู้จักหลานสาวของเธอดีว่าเป็นคนเรียบร้อยไม่ใช่สาวประเภทไวไฟเหมือนวัยรุ่นทั่วไปสีตังรู้จักเกษราเธอเล่าให้เตชิตฟังว่าเกษราเป็นแฟนกับตรีทศผู้จัดการโรงงานแปรรูปข้าวโพดทั้งสองรักกันมากเมื่อเกษราหายไปตรีทศก็เสียใจที่ร้ายกว่านั้นคือเขาตกเป็นผู้ต้องสงสัยคนแรกว่าเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของเธอตำรวจสอบปากคำเขาหลายครั้งกว่าจะเชื่อว่าเขาบริสุทธิ์สีตังพาเตชิตไปคุยกับตรีทศเสียงหวานก็ตามไปด้วยมองตรีทศเหมือนคนที่ไม่รู้จักกันสีตังกับเตชิตกลับไปแล้วตรีทศยังยืนคิดถึงเกษราอย่างเศร้าและลันทดใจข่าวการตามหาตัวเกษราของเตชิตทำให้อ้อยใจร้อนใจจนทนไม่ไหวเธอกับศักดิ์สิทธิ์รู้ดีว่าเกษราอยู่ที่ไหนแต่มันต้องเป็นความลับตลอดไปเมื่อศักดิ์สิทธิ์ใจเย็นอ้อยใจตัดสินใจจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองเธอแอบดูอยู่หน้าบ้านตรีทศไม่เห็นว่าสีตังกับเตชิตกลับไปแล้วอ้อยใจรอจนค่ำจึงเข้าไปพบตรีทศเธอทำหน้าเศร้าร้องไห้แล้วบอกเขาว่าเธอฝันถึงเกษราว่ามาขอร้องให้ช่วยในฝันนั้นเกษราน่าสงสารมากหญิงสาวบอกว่าถูกทำร้ายและโดนฝังอยู่ท้ายไร่ตรีทศใจหายความรักความผูกพันที่มีต่อกันทำให้เขาสั่งอ้อยใจให้พาเขาไปที่นั่นพร้อมกับนำพลั่วไปด้วยถึงจะไม่ค่อยเชื่ออ้อยใจนักแต่การไปพิสูจน์ดูก็ไม่เสียหายและอาจจะทำให้เขาช่วยเกษราได้ในช่วงเวลาเดียวกันที่บ้านพักบนเนินจู่ๆเสียงหวานก็ขอร้องให้เตชิตไปที่ท้ายไร่กับเธอชายหนุ่มยอมทำตามเมื่อเดินไปได้สักระยะหนึ่งเตชิตสังเกตเห็นอ้อยใจกับตรีทศกำลังมุ่งหน้าไปทางเดียวกันพลั่วในมือตรีทศทำให้เตชิตสงสัยมากเขาปล่อยทั้ง2 คนผ่านไปก่อนจึงตามไปดูอ้อยใจแกล้งชี้ให้ตรีทศขุดตรงนั้นตรงนี้ก่อนจะชี้ให้เขาขุดที่ข้างโรงบำบัดน้ำเสียเตชิตโทรศัพท์บอกสีตรังให้ตามมาและพาคนงานมาด้วยตรีทศขุดไปสักพักก็หยุดเขาสุดตัวลงนั่งอย่างหมดแรงเมื่อเห็นภาพตรงหน้าโครงกระดูกมนุษย์ขาวโพลนอยู่ก้นหลุมสีตังมาทันเวลาเธอกับเตชิตจึงช่วยกันคุมตัวตรีทศกับอ้อยใจส่งตำรวจเสียงหวานตามดูอย่างสนใจถ้าเตชิตคิดถูกว่าเธอคือเกษรา
แล้วทำไมเธอจึงจำใครไม่ได้สักคน เวลาผ่านไปโครงกระดูกนั้นถูกขุดขึ้นมาตรวจพิสูจน์ว่าผู้ตายคือเกษราจริงๆอ้อยใจถูกสอบเค้นจนยอมรับสารภาพว่าเธอกับศักดิ์สิทธิ์ไม่พอใจที่ตีโทษรักกับเกษราทั้งที่จริงแล้วเกษราเคยคบกับศักดิ์สิทธิ์มาก่อนส่วนอ้อยใจก็เคยคบกับตีโทษและต่างก็เลิกลากันไปแล้วตรีโทษมีโอกาสได้พูดคุยกับเกษราบ่อยครั้งจนในที่สุดก็รักกันขณะที่อ้อยใจเองก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับศักดิ์สิทธิ์ตรีโทษกับเกษราเป็นคู่รักที่น่ารักและเหมาะสมกันมากจนศักดิ์สิทธิ์และอ้อยใจหมั่นไส้ทั้งที่ไม่เกี่ยวข้องกันแล้วทั้งสองคนวางแผนหลอกจับตัวเกษราไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งศักดิ์สิทธิ์จะข่มขืนเธอและอ้อยใจจะถ่ายคลิปส่งไปเยาะเย้ยตรีโทษว่าผู้หญิงที่รักนวลสงวนตัวอย่างเกษราก็เป็นเมียของศักดิ์สิทธิ์มาก่อนทว่าเกษราไม่ยอมง่ายๆเธอสู้เพื่อป้องกันตัวจนสุดกำลังจนทำให้ศักดิ์สิทธิ์และอ้อยใจเจ็บตัวทั้งคู่ศักดิ์สิทธิ์โกรธจนลืมตัวเขาทำร้ายเกษราและบีบคอเธอจนตายคามือกลางดึกคืนนั้นทั้งสองได้ช่วยกันนำร่างของเกษราไปฝังไว้ข้างๆโรงบำบัดน้ำเสียของโรงงานแปรรูปข้าวโพดกลิ่นเหม็นบริเวณโรงบำบัดกลบกลิ่นเน่าของศพจนไม่มีใครสงสัยเมื่อตำรวจตามไปจับตัวศักดิ์สิทธิ์มาชายหนุ่มปฏิเสธเสียงแข็งทว่าแหวนทองเหลืองวงเล็กที่พบอยู่ก้นหลุมกลับเป็นหลักฐานมัดตัวเขาเมื่อพงเทพพ่อของศักดิ์สิทธิ์เห็นแหวนก็บอกตำรวจว่าแหวนวงนั้นเป็นของภรรยาเขาที่เสียชีวิตไปแล้วที่จริงแหวนวงนั้นมีเป็นคู่เพราะเป็นแหวนแต่งงานอีกวงหนึ่งสวมติดนิ้วเขาอยู่ส่วนของภรรยาเมื่อเธอเสียชีวิตแล้วลูกชายขอไปสวมเป็นแหวนก้อยแล้ววันหนึ่งก็มาบอกว่าหายศักดิ์สิทธิ์คอตกพูดไม่ออกเขาไม่คิดว่าแหวนวงนั้นจะหลุดตกลงไปในหลุมศพเกษราจนกลายมาเป็นหลักฐานมัดตัวเขาเยพานำโครงกระดูกของเกษราไปบำเพ็ญกุศลก่อนจะเผาตามประเพณีในวันที่เผาศพเกษรานั้นเตชิตไม่ได้ไปร่วมงานเขาอยากจะรอส่งเสียงหวานให้เรียบร้อยเมื่อร่างถูกเผาวิญญาณก็ควรจะไปเช่นกันบรรยากาศน่าจะดีเมื่อเรื่องราวเข้าที่เข้าทางแล้วแต่เตชิตกับเสียงหวานกลับไม่มีความสุขเขาและเธอคุ้นชินที่จะมีกันและกันเสียแล้วงานศพเสร็จสิ้นไปหลายวันแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นตามที่เตชิตคิดพี่สาวเสียงหวานยังคงอยู่กับเขาเหมือนเดิมชายหนุ่มไปพบเย่พาที่บ้านเขาอยากรู้ว่ามันติดขัดตรงไหนเสียงหวานตามไปด้วยเมื่อเตชิตเห็นรูปเกษราเขาก็ได้คำตอบเพราะไม่เหมือนเสียงหวานเลยสักนิดชายหนุ่มปลายตามองเสียงหวานดุๆเมื่อเธอพูดอย่างดีใจว่าเธอจำได้แล้วในวันที่เกิดเรื่องเกษรานี้เองที่มาบอกให้เธอพาเตชิตไปที่ท้ายไร่ออกจากบ้านเยพาแล้วชายหนุ่มจึงมีโอกาสถามเสียงหวานว่าทำไมไม่บอกตั้งแต่วันนั้นว่ามีคนมาตามให้ไปที่นั่นเสียงหวานตอบเสียงเบาว่าเธอไม่รู้ว่าเกษราตายแล้วเข้าใจว่าเป็นสาวคนงานถ้ารู้ว่าเป็นผีเธอไม่ยอมพูดด้วยแน่นอนเพราะเธอกลัวผีมากเตชิตอดหัวเราะไม่ได้ผีกลัวผีก็มีด้วยต่อมาเตชิตได้พยายามสืบหาเรื่องราวของเสียงหวานโดยเสียงหวานเองก็ตามเตชิตไปทุกหนทุกแห่งระหว่างนี้พอเกาตัวเข้ามาพัวพันใกล้ชิดกับสีตรังพอลึกๆแล้วยังตัดใจไม่ได้แต่พอพบกันทีไรก็ต้องเกิดปะทะคารมด้วยความเข้าใจผิดทุกทีโดยพอคิดว่าสีตรังกับเตชิตเป็นคนรักกันส่วนสีตรังก็เข้าใจว่าพอเป็นคนร้ายเป็นพวกค้ายาเสพติดเลือดตำรวจเก่าทำให้เธอพยายามสืบทุกอย่างเพื่อจะจับตัวเขาให้ได้ซึ่งความจริงแล้วพอเป็นตำรวจสากลที่ได้รับมอบหมายให้เข้าไปอยู่ในแก๊งยาเสพติดรายใหญ่ซึ่งมีเดนิสเป็นหัวหน้าเพื่อหาหลักฐานเอาผิดในที่สุดเตชิตก็รู้ความจริงว่าเสียงหวานคือปลายดาวน้องสาวของปกเดือนซึ่งเป็นภรรยาของเดนิสหยางหรือเสี่ยสงครามพ่อค้ายาเสพติดผู้มีอิทธิพลสูงเดนิสเป็นคนโหดเหี้ยมมากแต่เขาก็รักปกเดือนมากเช่นกันและพอก็เข้ามาแฝงตัวอยู่ในแก๊งนี้โดยเข้ามาตีสนิทกับปลายดาวนั่นเองปลายดาวประสบอุบัติเหตุขณะขับรถออกจากบ้านพอรู้ว่าเดนิสได้ตกลงขายเธอให้กับหุ้นส่วนใหญ่ทำให้ตอนนี้ปลายดาวอยู่ในสภาพเจ้าหญิงนิทราพอเองก็ผูกพันกับปลายดาวและปกเดือนเขาพยายามปกป้องทั้งสองคนพี่น้องในระหว่างที่สืบเรื่องปลายดาวเตชิตก็สืบเรื่องเดนิสไปด้วยจนได้รู้ความจริงอีกอย่างว่า
ว่าผู้กำกับที่เขาเข้าใจผิดว่าเป็นคนร้ายนั้นที่จริงได้วางแผนประสานงานกับตำรวจสากลที่ให้พอเข้าไปแฝงตัวอยู่กับเดนิสเพื่อทลายแก๊งนี้ให้ได้ที่เขาช่วยในเจียงก็เพื่อให้เดนิสไว้ใจนั่นเองแล้วก็ทำได้สำเร็จเดนิสพยายามหนีและจะพาปกเดือนซึ่งกำลังท้องไปด้วยแต่ปกเดือนบอกกับเขาว่าจะต้องตายพร้อมเธอและลูกเดนิสพยายามแย่งปืนจากเธอปืนลั่นใส่เดนิสตายปกเดือนจะยิงตัวตายตามแต่เตชิตและสีตังมาช่วยไว้ทันสีตังได้รู้ความจริงว่าพี่เพชรหรือพอลไม่ใช่คนร้ายเรื่องชุลมุนวุ่นวายเมื่อเตชิตมาเยี่ยมปลายดาวหญิงสาวยังหลับตาพริมบนเตียงแต่สีหน้าสดใสขึ้นชายหนุ่มโน้มตัวลงกำลังจะขโมยจูบแก้มเจ้าหญิงนิทราเขาเพิ่งอยากออกเมื่อปลายดาวลืมตาขึ้นเตชิตดีใจมากแต่เธอกลับร้องให้คนช่วยเขาพยายามเรียกเธอว่าเสียงหวานเพื่อเตือนความทรงจำแต่ปลายดาวกลับมองเขายังหวาดกลัวเพราะปลายดาวจำเตชิตไม่ได้ร้ายกว่านั้นพอบอกว่าปลายดาวเป็นคู่รักของเขาและบอกให้เตชิตเลิกวุ่นวายกับเธอได้แล้วเตชิตขับรถออกจากโรงพยาบาลอย่างโกรธจัดแต่แล้วก็ต้องถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอีกจนได้เมื่อรถของเขาโดนรถบรรทุกขนาดใหญ่ชนเข้าอย่างแรงสีตังตามมาเยี่ยมเพื่อนเธอบ่นพึมพำว่าเขาโชคร้ายเจ็บตัวบ่อยเหลือเกินแต่เมื่อเตชิตเล่าเรื่องพอและการทำงานของเขาให้ฟังสีตรังดีใจที่เพชรเป็นคนดีแต่ความดีใจหายไปทันทีเมื่อเตชิตพูดต่อว่าพอเป็นคู่รักของปลายดาวชายหนุ่มสรุปให้เพื่อนสาวฟังสั้นๆว่าเสียงหวานก็คือดวงวิญญาณของปลายดาวเขารักเสียงหวานหรือปลายดาวคนนี้พ่อหรือพี่เพชรไม่ควรจะมายุ่งทำให้สีตรังต้องมาช่วยเขาวางแผนฟื้นความทรงจำของเสียงหวานและพอให้ได้พี่เพชรจะได้กลับมาหาน้องสีตังและปลายดาวก็ควรจะอยู่กับเตชิตโดยคาแรคเตอร์ของตัวละครคนที่1โกวสินทร์รับบทเป็นร้อยตำรวจเอกเตชิตนายตำรวจหนุ่มซื่อสัตย์และเที่ยงตรงต่อหน้าที่เป็นเพื่อนสนิทกับสีตรังเขาเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีแต่เมื่อมาพบกับเสียงหวานหรือปลายดาวทำให้ความเชื่อของเขาเปลี่ยนไปคนที่2พิงค์พลอยประภาวดีรับบทเป็นเสียงหวานหรือปลายดาวเสียงหวานเป็นวิญญาณสาวที่วิญญาณหลุดออกจากร่างและมายึดติดอยู่ที่รีสอร์ทของสีตังเพื่อนสนิทของเตชิตเป็นเพียงไม่กี่คนที่เห็นเสียงหวานทำให้เขาต้องมาช่วยหาร่างของเสียงหวานว่าความจริงแล้วเธอตายแล้วหรือไม่ส่วนปลายดาวเป็นน้องสาวของปกเดือนภรรยาของเดนิสพ่อขายยาเสพติดรายใหญ่ปลายดาวประสบอุบัติเหตุเป็นเจ้าหญิงนิทราอยู่ที่โรงพยาบาลเมื่อวิญญาณกลับเข้าร่างเธอกลับจำเตชิตและเรื่องราวทั้งหมดตอนที่เธอเป็นเสียงหวานไม่ได้คนที่3ออฟชนะพลรับบทเป็นพอลหรือพี่เพชรเป็นตำรวจสากลที่แฝงตัวเข้าไปอยู่ในแก๊งค้ายาเสพติดรายใหญ่เพื่อหาหลักฐานจนต้องตีสนิทกับปลายดาวและปกเดือนเพื่อช่วยเหลือ2พี่น้องและเขายังเป็นรุ่นพี่และรักแรกของสีตังอีกด้วยคนที่4แม็กกี้อาภารับบทเป็นสีตรังเป็นเพื่อนสนิทของเตชิตเคยมีความฝันอยากเป็นตำรวจแต่ก็ต้องทิ้งความฝันไปเพราะต้องมาดูแลรีสอร์ทแทนพ่อแม่ของเธอที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเธอเคยแอบชอบพี่เพชรรุ่นพี่ของเธอแต่ก็ต้องคลาดกันไปเมื่อกลับมาพบกันอีกครั้งเธอก็เข้าใจผิดว่าพี่เพชรหรือพอลเป็นคู่รักของปลายดาวทำให้ทั้งคู่พอแง่แม่งอนกันทุกครั้งที่เจอกันมาร่วมลุ้นกันว่าเตชิตกับปลายดาวหรือเสียงหวานและสีตังกับพอลหรือพี่เพชรสุดท้ายแล้วจะลงเอยอย่างไรติดตามชมกันได้ในละครเรื่องปางเสน่หาออกอากาศทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา 20:30 น.ทางช่อง 7 HD เริ่มตอนแรกวันที่20 พฤษภาคมค่ะชอบก็กดถูกใจใช่ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะและคลิปต่อไปก็จะทำเรื่องอะไรรอติดตามรับชมกันได้เลยขอบคุณค่ะ